กาไม่ได้ล่มสลายเพราะอาวุธไม่เคยพังเพราะกำลังและไม่เคยแพ้เพราะยุทธศาสตร์แต่ลังกาล่มเพราะฉัตรตินั้นไม่ยอมถูกกักขังอีกต่อไปเรื่องนี้แม้ไม่ได้ถูกกล่าวไว้ตรงๆในถ้อยคำของรามายณะแต่มันถูกแสดงผ่านภาพของสงครามผ่านการสู้รบผ่านเปลวไฟผ่านเสียงคำรามและผ่านการพังทลายของนครทองคำสงครามภายนอกคือเงาสะท้อนของการเคลื่อนไหวภายในและการล่มสลายของลังกาคือช่วงขณะที่พลังชีวิตไม่ยอมอยู่ใต้การควบคุมของอัตตาอีกต่อไปก่อนที่เราจะฟังเรื่องราวนี้ขอให้เราวางอาวุธทางความคิดวางการตัดสินใจและวางความรู้ที่เราเคยยึดไว้เพื่อเปิดพื้นที่ให้ฉัตรติได้เคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระตอนที่ 3 ลังกามหานครแห่งอัตตาความยึดมั่นและอำนาจเมื่อฉัตรติพลัดหลงจิตไม่ได้สูญเสียเพียงพลังแต่สูญเสียการรู้เท่าทันขาดสติสัมปชัญญะและสูญเสียความอ่อนโยนฉัตรติไม่เคยหายไปและพลังชีวิตไม่อาจถูกทำลายแต่เมื่อจิตขาดการรู้เท่าทันพลังนั้นจะเคลื่อนย้ายไปสู่ที่ซึ่งอัตตาสามารถครอบครองได้และสถานที่ซึ่งฉัตรติไปปรากฏอยู่ในภาษาของรามายณะคือลังกาลังกาดินแดนที่แยกตัวจากความเป็นทั้งหมดลังกาในรามายณะไม่ใช่เพียงเกาะที่เป็นถิ่นของยักษ์หากคือสัญลักษณ์ของดินแดนอัตตาลังกาเป็นนครทองคำที่แยกออกจากแผ่นดินใหญ่โดดเดี่ยวล้อมรอบด้วยมหาสมุทรตัดขาดจากความเป็นส่วนรวมอย่างชัดเจนนี่คือภาพของจิตที่แยกตนออกจากความเป็นทั้งหมดจิตที่หลงเชื่อว่าตนยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาไม่ต้องรับฟังแม้ลังกาจะถูกพรรณนาว่าเป็นอาณาจักรที่มั่งคั่งมั่นคงงดงามเป็นนครทองคำมีศิลปะมีวิทยาการมีระบบระเบียบและเต็มไปด้วยรากสดผู้เปี่ยมด้วยพลังความรู้และอำนาจทั้งหมดนี้คือภาพของอัตตาที่พัฒนาแล้วไม่ใช่อัตตาระดับหยาบไม่ใช่ความหลงแบบคนเขาแต่คืออัตตาที่ฉลาดมีระบบมีเหตุผลและดูถูกต้องในสายตาของตนเองอัตตาเช่นนี้เป็นเพียงส่วนย่อยที่หลงเข้าใจว่าตนคือทั้งหมดจึงสร้างโลกของตนขึ้นมาและเรียกมันว่าความจริงลังกานครทองคำคือภาพของความสำเร็จสูงสุดในโลกวัตถุและอำนาจทางโลกสำหรับโยคะภายในลังกาในฐานะนครทองคำคือจิตที่สร้างอัตลักษณ์สำเร็จรูปขึ้นมาและเชื่อว่านี่แหละคือความสมบูรณ์นี่แหละคืออัตตาที่สำเร็จแล้วลังกาในตัวเราลังกาไม่ได้อยู่ไกลมันอยู่ใกล้กว่าที่เราคิดลังกาคือจิตที่ยึดมั่นในความรู้และความสามารถของตนภูมิใจในความเข้าใจทางจิตวิญญาณใช้พลังเพื่อควบคุมมากกว่าการรับฟังเชื่อว่าตนเห็นชัดกว่าผู้อื่นและค่อยๆปิดหัวใจโดยไม่รู้ตัวเมื่อฉัตรติเข้าไปอยู่ในลังกาพลังชีวิตจะไม่ถูกทำลายแต่จะถูกกักขังนี่คือเหตุผลที่ผู้ปฏิบัติธรรมบางคนมีพลังจิตมีประสบการณ์สมาธิระดับสูงมีนิมิตมีฤทธิ์มีความสามารถพิเศษแต่หัวใจกลับแข็งกระด้างขาดความอ่อนโยนขาดความกรุณาและขาดความเชื่อมโยงกับผู้อื่นฉัตรตินั้นมีอยู่แต่ถูกครอบครองไม่ถูกปลดปล่อยราวณะอัตตาที่ฉลาดและทรงพลังราวณะ
ตามศัพท์สันสกฤตแปลว่า เสียงคำรามอันน่าสะพรึงกลัว ในวัฒนธรรมไทยเรารู้จักเขาในนามทศกัณฐ์10 เสียน 20 กรมิใช่เพียงสัญลักษณ์ของความน่ากลัว แต่คือภาพของผู้ที่รับรู้ได้รอบทิศมีความสามารถหลากหลายมีปัญญามีพลังและมีศักยภาพสูงยิ่งราวณะไม่ใช่ยักษ์โง่เขลาไม่ใช่ผู้ใช้แต่กำลังดิบเขาเป็นปราชญ์เป็นมหาโยคีเป็นผู้มีตบะมีสมาธิระดับสูงมีอภิญญาและมีอิทธิฤทธิ์มากมายและในมุมของโยคะภายในราวณะคืออัตตาที่อันตรายที่สุดเพราะเขาไม่ใช่อัตตาหยาบแต่คืออัตตาระดับละเอียดที่เรียกว่ามานะอัตตาที่เชื่อว่าฉันรู้แล้วฉันบรรลุแล้วฉันอยู่เหนือผู้อื่นอัตตาเช่นนี้ไม่ปฏิเสธธรรมแต่ใช้ธรรมเพื่อยืนยันตัวตนของตนเองไม่ปฏิเสธความรู้แต่สร้างอัตลักษณ์จากความรู้ไม่ปฏิเสธจิตวิญญาณแต่ยึดจิตวิญญาณเป็นเครื่องประดับของอัตตานี่คือราวณะที่อันตรายยิ่งกว่ายักษ์ใดลังกาไม่ล่มเพราะศึก ๆลังกาไม่เคยล่มเพราะอาวุธไม่เคยพังเพราะกำลังและไม่เคยพ่ายแพ้เพราะยุทธศาสตร์ลังกาล่มเพราะฉักติไม่ยอมถูกกักขังอีกต่อไปในมุมของตันตระสงครามภายนอกเป็นเพียงเงาสะท้อนของการเคลื่อนไหวภายในการศึกระหว่างพระรามกับราวณะไม่ใช่การต่อสู้ของบุคคลแต่คือการปะทะกันระหว่างธรรมะกับอัตตาที่ครอบครองพลังตราบใดที่ฉักติยังถูกอัตตาจัดระเบียบควบคุมนิยามและใช้เพื่อเสริมอำนาจตนลังกาจะยังคงยืนอยู่งดงามมั่นคงและดูเหมือนไม่อาจถูกโค่นเพราะอัตตาไม่กลัวความรุนแรงไม่กลัวศัตรูไม่กลัวการท้าทายสิ่งเดียวที่อัตตากลัวคือการสูญเสียสิทธิ์ในการครอบครองฉักติช่วงเวลาที่ลังกาเริ่มล่มลังกาไม่ได้พังในวันที่กำแพงเมืองแตกแต่เริ่มสั่นในวันที่ฉักติเริ่มจำได้ว่าตนเองไม่ได้มีไว้เพื่อถูกครอบครองเมื่อพลังชีวิตไม่ยอมอยู่ในกรอบเดิมเมื่อความรู้ไม่ยอมรับใช้ตัวตนเมื่อสมาธิไม่ยอมเป็นเครื่องประดับของอัตตาเมื่อหัวใจที่เริ่มอ่อนโยนอีกครั้งโดยไม่มีเหตุผลนั่นแหละคือวันที่ลังกาเริ่มล่มเพราะทันทีที่ฉักติไม่ถูกกักขังอัตตาจะสูญเสียศูนย์กลางของตนราวนะไม่ได้พ่ายแต่ไม่สามารถครอบครองฉักติได้อีกอัตตาไม่ตายมันเพียงหมดอำนาจและเมื่อฉักติกลับสู่การไหลอย่างเป็นอิสระโครงสร้างทั้งหมดที่ตั้งอยู่บนการควบคุมจะพังลงเองโดยไม่ต้องถูกทำลายคำถามสำหรับนักภาวนาขอให้เราหยุดและตรวจสอบตัวเองอย่างซื่อสัตย์สิ่งที่เราคิดว่าเรารู้นั้นทำให้เราอ่อนโยนขึ้นหรือไม่หรือทำให้เราปิดกั้นผู้อื่นมากขึ้นความเข้าใจทางธรรมของเราทำให้เราฟังผู้อื่นได้ลึกขึ้นหรือทำให้เราตัดสินผู้อื่นได้เร็วขึ้นเรากำลังใช้พลังเพื่อรับใช้ธรรมะหรือเพื่อยืนยันตัวตนหากคำตอบนั้นทำให้ใจเรานิ่งลงแล้วนั่นคือการภาวนาหากคำตอบทำให้ใจเราป้องกันตนนั่นคือสัญญาณของลังกาหนทางสู่การละลายลังกา ลังกาไม่ถูกทำลายด้วยเหตุผลและอัตตาไม่ละลายด้วยความรู้เพราะอัตตาฉลาดในการใช้เหตุผลและเก่งในการใช้ความรู้มาปกป้องตัวเองอัตตาไม่กลัวความจริงแต่มันกลัวการสูญเสียตัวตนดังนั้นจะต้องมีบางสิ่งที่บริสุทธิ์กว่าเบากว่า
และไม่ยึดตนสิ่งนั้นคือหนุมานไม่ใช่ผู้ครอบครองพลังแต่คือผู้ที่พลังเลือกจะเคลื่อนไหวผ่านหนุมานคือผู้รับใช้ที่ไร้อัตตาพลังที่เคลื่อนไหวด้วยความภักดีไม่ถามว่าฉันได้อะไรแต่ถามเพียงว่าธรรมะต้องการให้ทำสิ่งใดเพราะหัวใจของหนุมานว่างจึงไม่มีสิ่งใดบังสายตาไม่มีความรู้ใดมาบดบังการเห็นไม่มีอัตตาใดมาขวางการรับรู้หนุมานจึงเป็นผู้เดียวที่รู้ได้ทันทีว่าศักติอยู่ที่ใดไม่ใช่เพราะการคาดเดาไม่ใช่เพราะฤทธิเดชแต่เพราะใจที่ไม่ยึดย่อมสั่นสะเทือนตรงกับศักติหัวใจเช่นนี้จึงกลายเป็นสะพานระหว่างศักติกับธรรมระหว่างพลังกับปัญญาระหว่างการเคลื่อนไหวกับความถูกต้องและเมื่อสะพานนี้ปรากฏลังกาย่อมไม่อาจกักศักติไว้ได้อีกต่อไปบทถัดไปคือหนุมานวายุบุตรการเดินทางภายใน